สวัสดีครับวันนี้ขึ้นเรื่อง Psychometric ประยุกต์นะครับภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Apply Psychometric นะครับอ่าหัวข้อบทนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่เราเอาความรู้ด้าน Psychometry ที่เราเคยเรียนไปเมื่อตอนต้นเทอมเลยนะครับเอามาใช้งานในการศึกษาพฤติกรรมการรับมือกับโหลดนะครับของแอร์นะครับอ่าทีเนี้ย ตามหนังสือที่เขียนอันนี้เนี่ยจริงๆก็อ่านรู้เรื่องนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะจัดระเบียบความรู้ในแนวคิดของผมเองอะนะว่าควรจะรู้อะไรบ้างเพื่อจะได้อ่านอันนี้รู้เรื่องนะครับอ่าเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องรู้อ่กระบวนการที่เกิดขึ้นจริงในคอยล์เย็นก่อนนะว่าตอนที่อากาศในห้องเราเนี่ยถูกดูดเข้าไปทางฝั่งลมกลับใช่ไหมครับแล้วก็วิ่งไปสัมผัสกับคอยล์เย็นใช่ไหมแล้วก็ถ่ายเทความร้อนในตัวมันน่ะเข้าหาสารทำความเย็นในคอยล์เนี่ยไม่ว่าสารทำความเย็นนั้นจะเป็นน้ำยาแอร์นะครับซึ่งอยู่ในช่วง0-5องศาเนี่ยหรือว่าเป็นน้ำเย็นจาก Chiller 7องศาเนี่ยนะครับกระบวนการมันก็จะคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูบนPsychometric chart นะครับลองดูนะครับสมมุติว่าเราเป็น Psychometric chart หน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเอียงๆอย่างงี้ใช่ไหมมองเห็นไหมครับเนี่ยเนาะแล้วก็เป็นเส้นโค้งนะครับประมาณนี้นี่คือ Psychometric chart ใช่ไหมครับแกนนอนเป็นDybauer Test นะครับแกนตั้งเป็นค่าโอเมกานะครับ Humidity Ratio นะครับแล้วก็เส้นโค้งๆนี่ก็เป็นเส้น Relative Humidity นะครับความชื้นสัมพัทธ์อ่าสมมุติว่าเดี๋ยวตอนที่เราคุยกันเรื่องแอร์พวกนี้นะครับอยากให้นึกถึงรูปนี้ตลอดเวลาเลยนะครับรูปที่บอกว่าเอ่อมันเอามาจาก Standard 62เงี้ยนะครับเดี๋ยวให้ดูวาดอย่างงี้ก็ได้สมมุตินี่เป็นอาคารเราใช่ไหมครับแล้วก็มีอากาศเข้ามาเนาะตรงเนี้ยเราเรียก outdoor air ใช่ไหมครับมีอากาศเข้ามานะครับผ่านผ่านแอร์นะครับไอ้ตู้แอร์ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็น Fan Coil Unit อาจจะเป็น Air Handling Unit อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ในเนี้ยมันก็จะมีคอยล์เย็นนะครับอาจจะมีพัดลมนะครับ เป็นแบบนี้เนาะตรงนี้อาจจะเป็นฟิลเตอร์อะไรเงี้ยนะครับอืมประมาณอย่างเงี้ยนะแล้วก็สิ่งที่จ่ายเข้ามาในห้องก็จะเรียกก็จะเป็น Supply Air นะครับส่วนพอเข้ามาในห้องปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งมารับโหลดข้างในนี้ใช่ไหมครับจะเป็นคนแสงสว่างอุปกรณ์อากาศรั่วไหลกรอบอาคารอะไรแบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บอากาศมันก็จะร้อนขึ้นนะครับกลายเป็น25องศาที่เราตั้งไว้แล้วเราก็จะส่งอากาศก้อนนี้ออกไปนะครับ ก้อนใหญ่ๆเลยนะครับมันจะ recirculate กลับมาใช่ไหมครับก้อนใหญ่ๆเลยจะ recirculate กลับมาส่วนอีกก้อนหนึ่งก็ทิ้งไปนะครับอันนี้เรียกว่า return air หรือ room air นะครับโอเคก็ให้เรานึกถึงรูปเนี้ยไว้ตลอดเวลานะครับทีนี้สิ่งเนี้ยก็คือตัว air หรือว่า cooling coil ที่เราจะดูพฤติกรรมมันนะครับในหัวข้อ psychometric ประยุกต์อันเนี้ยนะครับแล้วก็อืมตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ outdoor air นะครับเจอกับ return air นะครับ recirculated air นะครับกลายเป็นอากาศที่ผสมแล้วนะครับสมมุติผมเรียกว่าอากาศที่ผสมแล้วเนี่ยให้มันเป็นจุด M แล้วกันนะให้มันเป็นตำแหน่ง M เป็น mixed air เนี่ยนะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้เรียกว่าเป็นตำแหน่ง mixed air แล้วกันนะครับส่วนในห้องนะสมมุติในห้องเราอาจจะใช้คำว่า room นะครับเป็นแบบนี้นะครับ โอเคmix air นี่ก็เกิดจาก outdoor air ใช่ไหมครับ mix กับ return air หรือ room air นะครับกลายเป็นอากาศผสมแล้วก็วิ่งเข้าคอยล์เย็นนะครับก็ถูกทำให้เย็นลงนะครับ
แล้วก็จริงๆมันถูกทำให้เย็นลงและลดความชื้นนะครับซึ่งเดี๋ยวกำลังจะพูดนี่นะครับแล้วก็ส่งเข้าไปเป็นซัพพลายแอร์นะเป็นลมจ่ายเข้าไปในอาคารหรือไปในห้องเรานะครับเนาะแล้วก็ไปรับโหลดไปรับ heat gain นะครับรับ heat gain เสร็จปุ๊บก็วิ่งกลับออกมากลายเป็นลมอุ่นนะกลายเป็น room air แล้วก็ส่วนใหญ่ recirculate กลับมาใหม่อีกส่วนน้อยก็ exhaust ไปนะครับ outdoor air ตัวนี้เรียกอีกชื่อว่าเป็น ventilation air นะครับเป็นอากาศระบายซึ่งเราเติมเข้ามาเพื่อควบคุมคุณภาพอากาศหรือว่า IAQ นะครับ indoor air quality ภายในห้องนะครับสัมพันธ์กันแบบนี้นะครับก็ให้นึกถึงรูปนี้ตลอดเวลาที่เราพูดบทนี้นะครับบทนี้เดี๋ยวเขียนอีกทีนะครับบทนี้เนี่ยชื่อมันก็คือ apply นะครับ cyclo เขียนอย่างนี้นะ CHRO metrics นะครับบทนี้เรียก apply psychometric หรือว่า psychometric ประยุกต์นะครับทีนี้กลับมาตรงที่เราบอกว่าเราจะต้องเข้าใจพฤติกรรมของอากาศที่วิ่งผ่านคอยเย็นนะครับสมมุติว่าอากาศที่ผสมกันตรงนี้นะครับอากาศที่ผสมกันตรงนี้นะเดี๋ยวมันเข้าไปใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็จะสัมผัสกับคอยเย็นตัวนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างนี้นะครับสมมุติว่าเอาเป็นสีม่วงแล้วกันนะสมมุติว่าเพิ่มขนาดเส้นก่อนสมมุติว่าตรงจุด M นะครับนี่คือจุด mix air เนาะ mix ระหว่าง outdoor air กับ return air นะครับวิ่งไปสัมผัสคอยเย็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออุณหภูมิมันจะลดก่อนเรียกว่าลดแนวนอนเลยนะอุณหภูมิลดอย่างเดียวนะครับลดแนวนอนไปเลยนะเป็น sensible cooling อย่างเดียวนะครับเสร็จแล้วมันก็จะสมมติจะกำหนดตัวเลขไว้นิดนึงก็ได้นะครับจำไม่แน่ใจว่าอันนี้อาจจะเป็นอุณหภูมิอาจจะอยู่แถวๆไม่แน่ใจ20ปลายๆอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นตีกลมๆว่า30ก็ได้มันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับอุณหภูมิ30ก็จะลดลง29 28 27 26อะไรเงี้ยนะครับเสร็จปุ๊บมันก็จะไปแตะเส้นความชื้น 100% ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นมันก็จะลดอุณหภูมิลงไปอีกนะครับอย่าลืมว่าคอยเย็นน่ะมันมีอุณหภูมิอยู่แถวๆ5หรือ7องศานะครับเพราะฉะนั้นตอนที่มันลดอุณหภูมิลงมาเนี่ยมันอาจจะอยู่แถว14 15 16อะไรเงี้ยนะครับมาถึงตรงนี้แต่ว่าผิวคอยยังเย็นกว่าเพราะฉะนั้นอุณหภูมิจริงมันจะลดลงอีกนะครับอุณหภูมิมันจะลดลงอีกแต่ว่ามันลดในมันลดแบบที่ความชื้นมันเกิน 100% มันเป็นไปไม่ได้นะครับมันขัดกับธรรมชาติเพราะฉะนั้นตอนที่มันสัมผัสคอยเย็นช่วงแรกลดอุณหภูมิอย่างเดียวเป็น sensible cooling อย่างเดียวเนี่ยพอมันไปเจอคอยแถวที่2ที่3นะครับคือแผงคอยมันจะเป็นเดี๋ยวนะวาดรูปนิดหนึ่งแผงคอยมันอาจจะนึกภาพเป็นแบบนี้นะครับเนาะข้างในมันอาจจะมีขดท่อนะครับเรียงกันอยู่อาจจะเป็น3แถวอะไรเงี้ยนะครับอากาศก็วิ่งเข้าอากาศวิ่งออกตอนที่มันวิ่งเข้ามาสัมผัสคอยแถวแรกมันอาจจะแบบลดอุณหภูมิอย่างเดียวแบบที่เราเห็นตรงนี้นะครับแต่ว่ามันยังเหลือคอยแถวที่2คอยแถวที่3อีกนะครับอุณหภูมิก็ยังจะลดต่อไปอีกนะครับทีนี้อุณหภูมิมันลดต่อไปอีกเนี่ยมันเลยเส้นความชื้น 100% ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องเลาะตามเส้นความชื้น 100% เนี่ยลงมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะลดทั้งอุณหภูมิและความชื้นนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับนะสมมุติว่ามันลดลงไปจนถึงอาจจะแถวๆ10องศาเซลเซียสนะครับสมมุติออกมาที่10องศาเซลเซียสนะตอนพ้นคอยเนี่ยอาจจะเป็น10องศาเซลเซียสนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูตรงนี้นะครับถ้าเราดูตรงนี้ช่วงที่มันพ้นคอยสมมุติอันนี้คือคอยเย็นนะครับสมมุติอันนี้คือคอยเย็นนะครับนี่ไอ้ตัวนี้คือคอยเย็นของเรานะครับสมมุติว่าตอนที่มันพ้นคอยเย็นเดี๋ยวแป๊บนึงตอนที่มันพ้นคอยเย็นเนี่ยมันคือจุดที่ความชื้นเป็น100%ตรงนี้พอดีนะครับอันนี้คือที่พ้นคอยเย็นออกมาพอดีคอยเย็นเนี่ยกว่ามันจะพ้นเอ่อออกมาจากหน้ากากจ่ายนะครับสมมุติถ้าเป็นแฟนคอยยูนิตในห้องเนี่ยช่วงจากคอยเย็นนะครับมาจนถึงไอ้ตรงหน้ากากลมจ่ายของเรามันก็ต้องเดินทางมาช่วงหนึ่งตรงเนี้ยมันจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับอาจจะ1 หรือ 2 องศาฟาเรนไฮต์อะไรแบบนี้นะครับ
ก็เป็นไปได้ หรือว่ายิ่งถ้าเกิดสมมุติจากหน้าคอยเย็นที่พ้นออกมาตรงความชื้น 100% ตรงเนี้ยต้องผ่านพัดลมต้องผ่านท่อลมจ่ายเข้าไปในห้องตามจุดต่างๆอย่างเงี้ยไอ้ตอนที่มันเดินทางจากท่อลมเดินทางมาจากคอยเย็นผ่านพัดลมผ่านท่อลมจ่ายพวกนี้ลงไปจนถึงหัวจ่ายที่อยู่ตามจุดต่างๆของห้องนะสมมุติว่าเป็นระบบที่มีท่อลมเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับเป็น sensible heating นะอุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้น1 2 3 4องศาเซลเซียสอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยกระบวนการแล้วเนี่ยเราจะเห็นอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นเป็นช่วงสั้นๆอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงสั้นๆอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเสร็จแล้วพอมันพ้นตัวหน้ากากลมจ่ายออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมารับโหลดในห้องนะครับเรียกว่า room load นะมารับโหลดในห้อง room load หรือว่า room heat gain เนี่ยนะครับมันก็จะมีคนแสงสว่างอุปกรณ์นะครับกับอากาศรั่วไหลแล้วก็กรอบอาคารนะครับ5ตัวเนาะส่วนอากาศระบายเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดทีหลังนะครับ room load ตอนนี้มี5ตัวจำได้ใช่ไหมคือโหลดภายในเนี่ยมันมี3ใช่ไหมครับคนแสงสว่างอุปกรณ์โหลดภายนอกมีกรอบอาคารอากาศระบายอากาศรั่วไหลใช่ไหมแต่ว่าโหลดที่มันอยู่ณห้องปรับอากาศroom load จริงๆเนี่ยมันจะยังไม่รวมอากาศระบายนะครับนะมันจะมีอยู่แค่5ตัวนะมันก็จะเข้ามารับโหลด5ตัวนั้นนะครับโหลด5ตัวนั้นน่ะมันจะมีทั้งส่วนที่เป็น sensible นะครับก็คือ heat ขึ้นมาตามนี้นะครับ heat ขึ้นมาตามแนวนอนนะครับอันนี้ sensible อย่างเดียวแล้วก็มีโหลดความชื้นนะครับเช่นเนี่ยคนหายใจหรือมีเหงื่อออกมาอย่างเงี้ยนะครับหรือในห้องเรามีพวกอะไรเครื่องต้มกาแฟอะไรพวกนี้นะครับหรือมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะมีความชื้นปล่อยออกมาความชื้นก็จะขึ้นแนวดิ่งถูกไหมนะครับมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เรียกว่าจุดที่เรียกว่าเป็นสภาพอากาศในห้องที่เราตั้งไว้นะครับก็คือจุด RM นี่แหละนะครับโอเคไหมครับนี่คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริงๆนะตอนที่ลมจ่ายเข้ามาเจอคอยเย็นถูกลดอุณหภูมินะครับเอาใหม่นะไล่อย่างนี้นะอากาศนะครับที่ผสมกันระหว่าง outdoor air กับ return air นะครับมันจะวิ่งเข้ามาสัมผัสคอยเย็นนะครับพอสัมผัสคอยเย็นปุ๊บมันก็จะเริ่มลดอุณหภูมิลงนะครับเช่นอาจจะสัมผัสคอยแถวแรกนะครับลดอุณหภูมิลงอย่างเดียวแต่พอมาแตะจุดน้ำค้างนะครับยังเจอคอยแถวที่2ที่3อยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าคอยเรามันอุณหภูมิ5-7องศาอากาศที่เข้ามานี่มัน20ปลายๆ30อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยังคงลดอุณหภูมิต่อไปอีกคราวนี้มันจะต้องลดอุณหภูมิพร้อมๆกับลดความชื้นลงไปด้วยนะครับเพราะว่าอากาศมันจะทะลุเลยเส้นความชื้น100%ไปได้ยังไงใช่ไหมครับมันผิดธรรมชาติแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรายังลดอุณหภูมิอยู่ไอน้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ยมันจะคงอยู่ในรูปไอน้ำไม่ได้มันต้องควบแน่นออกมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องลดทั้งอุณหภูมิและความชื้นลงมาเรื่อยๆเลยครับเลาะตามเส้นความชื้นสัมผัส 100% นี้ลงมาเรื่อยๆเส้นความชื้นสัมผัส 100% นี่บางทีเราจะเรียกว่าเป็นเส้นอิ่มตัวนะครับก็บางทีผมหรือว่าคุณจะได้ยินคนอื่นเขาพูดก็จะได้รู้ว่ามันคือเส้นเดียวกันนะครับสมมุติพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บพ้นคอยแถวที่3ออกมาเรียบร้อยตรงนี้อากาศจะมีความชื้น 100% นะครับแต่อุณหภูมิก็อาจจะเป็นแบบ8 9 10องศาอะไรแบบนี้นะครับจากนั้นอากาศที่พ้นคอยเย็นออกมามันก็จะต้องเดินทางผ่านพัดลมแล้วก็มาถึงหน้ากากจ่ายนะครับกรณีที่เป็นแฟนคอยยูนิตแบบแอร์แยกส่วนในห้องเราพ้นคอยออกมาผ่านเดินทางระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ออกมาถึงหน้ากากจ่ายช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับอาจจะสัก1หรือ2องศาฟาเรนไฮต์นะครับเสร็จแล้วอากาศที่พ้นหน้ากากจ่ายออกมาเนี่ยมันจะเข้ามารับโหลดในห้องนะครับโหลดในห้องอาจจะเป็นโหลดสัมผัสก้อนหนึ่งนะครับโหลดแฝงอีกก้อนหนึ่งนะครับแล้วมันถึงจะมาถึงจุดที่เราตั้งอุณหภูมิไว้เช่น25องศา26องศาแบบที่เราตั้งที่เทอร์โมสตัตนะครับนะเส้นทางของอากาศจริงๆเนี่ยมันเดินแบบนี้นะครับโอเคนะครับบางคนก็อาจจะเขียนนี้เลาะนี่ใช่ไหมมานี่เดินทางเส้นตรงแล้วก็เฉียงขึ้นมานะครับมาที่สภาวะห้องที่เราเป็นเซตพอยต์เอาไว้นะครับแต่ว่าเวลาเราเขียนในเชิงวิเคราะห์ต่อจากนี้ไปเนี่ย
เราจะเขียนแบบอย่างนี้เลย คือเราจะลัดจากตรงนี้มานี่เลยนะครับโอเคไหมถ้าเราไปเจอแบบนี้จริงๆเราจะต้องเข้าใจว่าจริงๆอากาศไม่ได้เดินทางตามเส้นนี้นะครับเพียงแต่ว่าอันนี้มันแค่แสดงจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะครับจากอากาศที่เข้าคอยเย็นนะครับกลายเป็นอากาศที่สภาวะห้องเนี่ยเขาอาจจะเขียนแบบมันพุ่งมาแบบนี้แต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะก็จริงๆมันเดินแบบนี้นะครับนะร้อนขึ้นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็รับโหลดในห้องก็กลายเป็นสภาวะอากาศในห้องแบบนี้นะครับอันนี้คืออันหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจนะครับทีนี้เราตัดตอนเฉพาะช่วงสั้นๆช่วงหนึ่งให้เข้าใจว่ามันคืออะไรเนาะก็อันนี้คืออันแรกนะครับต้องเข้าใจว่ากระบวนการของอากาศที่วิ่งผ่านคอยเย็นเป็นยังไงนะครับอันนี้คือคอนเซปต์แรกแล้วก็จะต้องเข้าใจว่าพฤติกรรมแบบนี้ก็คือสภาพของอากาศที่วิ่งผ่านคอยเย็นของอากาศแบบบ้านเราที่เป็นร้อนชื้นนะครับสภาวะแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่ามันเป็นการcooling and dehumidification นะครับก็คือเป็นการทำความเย็นนะครับและการลดความชื้นด้วยนะครับโอเคไหมทำความเย็นก็คือวิ่งแนวนอนใช่ไหมครับลดอุณหภูมิส่วนลดความชื้นก็คือวิ่งแนวดิ่งลงมาข้างล่างนี้ลดความชื้นนะครับนั้นกระบวนการทำความเย็นในของคอยเย็นของบ้านเราเนี่ยเกิด2อย่างคือ cooling and dehumidification นะครับโอเคนะcooling คือการที่ผิวคอยมันเย็นกว่าอากาศนะครับอากาศก็เลยเย็นลงอันนี้อุณหภูมิลดนะครับนี่คือ cooling ส่วน dehumidification เนี่ยเกิดจากการที่เราทำให้อากาศเนี่ยมีอุณหภูมิต่ำกว่า dew point นะครับอันนั้นคือหลักนั่นคือหลักการในการกำจัด latent load ของคอยเย็นนะครับคือทำตัวเองให้เย็นกว่า dew point นะเพื่อให้ไอน้ำในอากาศมันกลั่นตัวออกมาแล้วก็เกาะผิวคอยหยดลงถาดรองน้ำแล้วก็ไหลออกไปข้างนอกนะครับอันนี้คือกลไกในการกำจัด latent load ของคอยเย็นนะครับทำตัวเองให้เย็นกว่า dew point นะครับโอเคอันนี้คืออันแรกที่ต้องปูพื้นความเข้าใจไว้ก่อนนะครับ